แล้วครับก็ เสียงอาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะโอเคสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ในรายการ CH Gamer นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำเสียงเอฟเฟกต์นะครับเพื่อทำคลิป YouTube นะครับนะทำคลิป YouTube นั่นแหละแล้วก็ต้องทำเสียงเอฟเฟกต์ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะวันเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะโอเคขั้นตอนก็มีอยู่ว่านะครับก็คือว่าให้คุณไปโหลดไอ้2ตัวนี้มาครับนี่ไปโหลดเสียงเอฟเฟกต์ ES5 Expander นะครับส่วนนี้ถามว่ามาทำอะไรนะครับอันนี้นะครับผมจะมาบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเอาไว้ท้ายคลิปผมจะบอกนะครับนะแต่ตัวเต็งของเราก็คือวิธีการทำเสียงเอฟเฟกต์นะครับก็วิธีแรกนะครับให้คุณกดเข้า ES5 Expander นะครับรอแป๊บหนึ่งมันช้ารอบหนึ่งรับใจเย็นมันจะมาแน่อีกแป๊บเดียว โอเคอันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็กดเลื่อนกันเลยโอเคนะครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับเมื่อเรามาอยู่ในหน้า ES5 Expander แล้วนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับก็กดรูปแว่นขยายนะครับก็ซูมหน่อยสิปึ๊กโอเคก็เป็นประมาณนี้กดไปครับแล้วก็พิมพ์ว่าเสียงเอฟเฟกต์เสียงอย่างเดียวก็ได้มั้งต้องเสียงเดียวนะก็ได้นะครับเสียงอย่างเดียวก็ได้จะเจอตัวนี้เฮ้ยยังท่านผู้ชมโอเคขออภัยด้วยครับนะขออภัยด้วยก็ให้เข้ามาที่แอปนะครับแอปก่อนแอปลืมครับต้องมาแอปก่อนครับกดค้างนะครับกดคำว่าสำรองด้านล่างนะครับแถบสีดำปึ๊กเรียบร้อยมันจะขึ้นต่อเนื่องนะครับมันจะขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะครับขึ้นสีเขียวอย่างนี้รู้แล้วกดออกแล้วก็พิมพ์รูปค้นหาอย่างนี้นะครับพิมพ์ไว้ว่าเสียงชื่อเมื่อคุณแบบได้เสียงแล้วนะครับมันก็จะมีไฟล์นะครับมันแบบจะมีไฟล์ครับแล้วก็กดแตกไฟล์นะครับแตกไฟล์พอคุณกดแตกไฟล์เสร็จปุ๊บนะครับคุณก็กดอันนี้นะครับอันนี้แตกไฟล์อันนี้แตกไฟล์เสร็จปุ๊บใช่ไหมคุณก็จะได้อันนี้มานะครับให้คุณกดเข้าไปเลย less แล้วก็อันไหนนะ RAW ลาวอะไรลาวอะไรนะครับอันเนี้ยนะครับก็กดเข้าไปนี่ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับจะลองเปิดให้ดูนี่อันนี้เป็นเสียงตดโอเคจะมีเสียงอะไรที่เขาใช้กันก็เยอะอยู่นะครับเช่นเท่าที่ผมจำได้ก็อันไหนขอซูมเลยก็แค่นี้นะครับไม่แค่นี้ให้คุณก๊อปนะครับก๊อปไปพวกเนี้ยก๊อปนะครับแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับเลือกทั้งหมด
กดคำว่าคัดลอกนะครับคัดลอกไปจะดีกว่านะครับถ้ากดย้ายไปนะครับมันจะแบบผมกลัวมันจะหายไงกดคัดลอกนะครับไปไว้ที่แบบที่คุณหาเจอนะครับสมมุติผมใช้King Master นะครับผมจะเข้า King Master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  Master นี้เดี๋ยวผมตัดแป๊บนึงนะครับฮัลโหลโอเคสวัสดีครับมาแล้วช่วยเป็นเรื่องอะไรที่อร่อยจริงๆนะครับดูกับข้าวหน้าบ้านนะครับก็กดใส่เอฟเฟกต์ทำไงเรากดเอาวางไปเลยดีกว่าวางไปเลยผมต้องหาวิดีโอมาก่อนนะครับวิดีโอนี้จะเป็นเอาเป็นอะไรดีผมลองหาก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจะเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นวิดีโอของน้องผมเองนะครับ นะก็สวัสดีครับบอกเสียงนี้นะสมมุติเราจะทำเสียงมันแบบยังไงเดี๋ยวผมหาเอฟเฟกต์ที่มันเข้าๆนะครับนี่นะครับมาบอกเลย King Master จอเพลง Audio ครับด้านขวานะครับแล้วมันก็จะมีเพลงตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยเนี่ยทั้งหมดเลยในเพลงนี่นะครับแล้วเสียงประกอบมันจะเป็น F นี้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนะครับอันนี้จะเป็นเสียงสมมติผมจะใส่เสียงนี้เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมาดูกันนะครับสวัสดีครับวันนี้มันอยู่ไอเด็กขี้นะครับเด็กขี้ร้องเพลงดินะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับที่ผมจะบอกแล้วนะส่วนไอ้นี่นะครับสตูดิโอนะครับสำหรับยูทูบเบอร์นะครับตอนนี้นะครับทำเป็นยังไงเดทบอร์ดครับ YouTube เดทบอร์ดนะครับแบบคุณจะเข้าไปเปลี่ยนหน้าปกใช่ไหมนะครับตอนนี้คุณทำไม่ได้แล้วนะครับ นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอย่าค้างสิไอ้หนูสมมติว่า YouTube เดทบอร์ดคุณจะเข้า YouTube เดทบอร์ดใช่ไหมต้องกดลิงก์นี้นะครับมันจะไม่มีให้คุณแล้วนะครับมันจะให้คุณไปโหลดไอตัวนี้มานะครับสตูดิโอนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้อีกอย่างหนึ่งครับวันนี้จะมาสอนใส่เสียงเอฟเฟกต์และสอนใช้สตูดิโอนะครับที่ผมสอนไปนี่มันเกี่ยวกับช anel เราหมดเลยเนี่ยก็มาเนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยเห็นไหมเวลาในการรับชมนาที24,606 นาทีนะครับจำนวนการดู 16,138 ครับรวมหมดเลยนะครับน่าจะใช่การเปลี่ยนแปลงของจำนวนสมาชิกบวก86ดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับนั่นก็มีอะไรมากมายนะครับเยอะแยะเนี่ยเห็นไหมจำนวนในแบบเรียลไทม์วิดีโอที่เผยแพร่ล่าสุดนะครับ
จะเป็นประมาณนี้นะครับนะนี่ครับสมมุติเราจะเปลี่ยนปกคลิปเปลี่ยนยังไงหาวิดีโอเลยครับที่คุณจะเปลี่ยนนะครับสมมติผมจะเปลี่ยน War Survivor นะครับผมก็กดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับให้คุณกดลูกศรด้านบนนะครับคุณจะเห็นไงนะกดปุ๊บแก้ไขครับนี่ครับเห็นไหมแก้ไขภาพขนาดย่อคุณก็กดแล้วคุณก็กดนี่ครับภาพขนาดย่อที่กำหนดเองมันก็จะให้เลือกนะครับในที่เราทำมานะครับนะหรือว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้เนี่ยเห็นนะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราจะเปลี่ยนเป็นไม่แสดงก็ได้นะมันก็มีหลายแบบนะครับผมลองตั้งขั้นสูงดูขั้นสูงบันเทิงเพลงภาพยนตร์และผ่านทางวิทยาศาสตร์สัตว์เลี้ยงบันเทิงท่องเที่ยวกิจกรรมตลกเกมเป็นเกมผมตั้งเป็นเกมเนี้ยบันทึกเห็นไหมมันก็จะเป็นเกมครับนะประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับมันออกจะเหมือนพวก Play Store อะไรเงี้ยนะครับนะครับออกจะเหมือนเลยนะ Play Store นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องผมด้วยก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับก็ see you again บ๊ายบายนะครับเจอกันจุกกูฟิบปิ๊บ